สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่พื้นที่ปลอดภัยและพื้นที่แห่งการเติบโตทางใจกับพวกเรานะครับวันนี้ผมมีเรื่องหนึ่งที่อยากจะมาพูดคุยกับน้องฟ้าและเพื่อนๆทุกคนเพราะผมเชื่อว่าหลายคนกำลังเจอสถานการณ์นี้อยู่นั่นคือความรู้สึกที่ว่าเริ่มเฉยๆกับคำพูดคนอื่นสวัสดีค่ะพี่นนท์และสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะจริงเลยค่ะพี่นนท์บางทีความรู้สึกเฉยๆแบบนี้มักจะถูกคนรอบข้างมองว่าเราเย็นชาบ้างล่ะเราเปลี่ยนไปบ้างล่ะหรือบางคนอาจจะคิดว่าเราปลงจนไม่แคร์โลกไปแล้วซึ่งจริงๆมันแอบทำให้เรารู้สึกผิดเหมือนกันนะว่าเรากลายเป็นคนแบบนั้นจริงหรือเปล่านั่นแหละครับจุดที่น่าสนใจเพราะในทางจิตวิทยาแล้วการที่เราเริ่มเฉยกับคำพูดที่เคยทำให้เราเจ็บหรือคำวิจารณ์ที่เคยทำให้เรานอนไม่หลับมันไม่ใช่ความพ่ายแพ้หรือความเย็นชาหรอกครับแต่มันคือจุดแข็งที่แสดงว่าหัวใจของคุณกำลังยกระดับไปอีกขั้นวันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับว่า6การเปลี่ยนแปลงในใจที่เกิดขึ้นเมื่อคุณเริ่มเฉยกับคำพูดคนมันคือสัญญาณของพลังที่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนฟังดูน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะพี่นนท์ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยไหมคะว่าทำไมการอยู่เฉยๆถึงกลายเป็นจุดแข็งไปได้ข้อแรกเลยนะน้องฟ้ามันคือสิ่งที่เรียกว่าการคืนอำนาจให้ตัวเองหรือการที่คุณเริ่มมี locus of control อยู่ภายในครับเมื่อก่อนเวลาใครพูดอะไรไม่ดีเราจะรู้สึกเหมือนโดนสายป่านเหมือนหุ่นเชิดเขาพูดให้เราโกรธเราก็โกรธเขาพูดให้เราเศร้าเราก็เศร้าแต่พอวันหนึ่งที่คุณเฉยได้มันหมายความว่าคุณยึดกุญแจความสุขกลับมาไว้ที่ตัวเองแล้วครับเหมือนกับว่าเราไม่ยอมให้คำพูดของคนอื่นมาเป็นรีโมทคอนโทรลควบคุมอารมณ์เราอีกต่อไปแล้วใช่ไหมคะถูกต้องครับลองนึกภาพดูนะถ้ามีคนเดินมาบอกคุณว่าคุณเป็นช้างสีน้ำเงินคุณจะโกรธไหมคุณก็คงไม่โกรธเพราะคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณไม่ใช่ช้างสีน้ำเงินคำพูดแย่ๆก็เหมือนกันครับพอเราเริ่มเห็นความจริงว่าคำพูดเหล่านั้นมันไม่ได้นิยามตัวเราก็จะเฉยได้เองโดยอัตโนมัติครับเข้าใจเลยค่ะพี่นนท์มันคือการตระหนักรู้ในคุณค่าของตัวเองจริงๆแล้วข้อที่2ล่ะคะมันคือการเปลี่ยนแปลงในแง่ไหนข้อที่2คือการจัดลำดับความสำคัญของพลังสมองครับน้องฟ้าเชื่อไหมว่าในแต่ละวันเรามีพลังงานในการตัดสินใจและประมวลผลอารมณ์ที่จำกัดนะทางจิตวิทยาพบว่าการแคร์คำพูดทุกคนคือการแบก cognitive load หรือภาระทางปัญญาที่หนักเกินไปพอคุณเริ่มเฉยมันคือสัญญาณว่าสมองของคุณฉลาดพอที่จะเลือกว่าเรื่องนี้ไม่คุ้มที่จะเอามาคิดครับอ๋อเหมือนกับการบริหารพอร์ตการลงทุนเลยนะคะพี่นนท์แต่รอบนี้เป็นการลงทุนด้วยความรู้สึกเราเลือกที่จะไม่ลงทุนในคำพูดที่ไม่มีมูลค่าเพื่อเก็บพลังงานไว้ทำเรื่องที่มีความสุขกว่าเป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากครับอย่างเวลาเราทำงานเครียดๆแล้วมีคนมานินทาเรื่องไม่เป็นเรื่องถ้าเป็นเมื่อก่อนเราอาจจะเข้าไปร่วมวงหรือเก็บมาคิดจนงานเสียแต่ตอนนี้เราแค่ยิ้มแล้วเดินผ่านเพราะเรารู้ว่าพลังงานของเรามีค่าเกินกว่าจะเอาไปแลกกับเสียงนกกาเหล่านั้นครับแล้วข้อที่3ล่ะคะพี่นนท์ฟ้าว่าข้อนี้หลายคนน่าจะเคยเจอคือการโหยหาคำชมหรือการยอมรับจากคนอื่นนั่นคือข้อที่3เลยครับคือการสิ้นสุดของความโหยหาการยอมรับหรือ external validation เมื่อเราเฉยกับคำพูดแย่ๆได้เราก็จะเริ่มเฉยกับคำชมที่เกินจริงได้ด้วยเหมือนกันครับเราจะเริ่มเข้าใจว่าความสุขที่แท้จริงต้องมาจากข้างในงานวิจัยทางจิตวิทยาบุคลิกภาพชี้ให้เห็นว่าคนที่มีความมั่นคงทางอารมณ์สูงจะไม่ปล่อยให้คำวิจารณ์มาทำให้ตัวเล็กลงและไม่ปล่อยให้คำเยินยอมาทำให้ตัวลอยจนไม่เห็นความจริงครับมันคือความสมดุลใช่ไหมคะพี่นนท์ไม่ได้แปลว่าเราไม่ฟังใครเลยแต่เราฟังด้วยสติที่มั่นคงไม่ว่าเขาจะผลักหรือเขาจะดึงเราก็ยังยืนอยู่ที่เดิมได้อย่างสง่างามค่ะใช่ครับน้องฟ้าและนั่นก็นำไปสู่ข้อที่4ซึ่งลึกซึ้งมากคือคุณเริ่มมองเห็นตัวตนที่แท้จริงของผู้พูดแทนที่จะมองที่ตัวเองเมื่อก่อนพอใครว่าเราจะกลับมาส่องกระจกแล้วถามว่าเราแย่ขนาดนั้นเลยหรอแต่ตอนนี้พอคุณเฉยคุณจะเปลี่ยนมุมมองไปที่ผู้พูดแทนแล้วคุณจะเห็นว่าคำพูดที่พ่นออกมามันสะท้อนปมหรือความทุกข์ในใจของผู้พูดมากกว่าจะเป็นความจริงเกี่ยวกับเราครับโหข้อนี้เหมือนเรามีดวงตาเห็นธรรมเลยนะคะพี่นนท์แทนที่จะโกรธเรากลับรู้สึกเห็นใจเขาแทนเพราะคนที่ชอบพูดจาทำร้ายคนอื่นมักจะเป็นคนที่ข้างในเขาก็ไม่ได้มีความสุขเหมือนกันค่ะถูกต้องที่สุดครับเมื่อเราเห็นแบบนั้นเราจะโกรธไม่ลงและนั่นคือความเฉยที่แฝงไปด้วยความเมตตาและวุฒิภาวะครับมาถึงข้อที่5แล้วค่ะพี่นนท์การเปลี่ยนแปลงในใจข้อนี้คืออะไรคะข้อที่5คือการสร้างขอบเขตทางอารมณ์ที่ชัดเจนครับการที่คุณเฉยได้มันคือกำแพงล่องหนที่บอกว่าคุณข้ามเส้นเข้ามาไม่ได้นะมันคือการรู้จักรักตัวเองอย่างถูกวิธีครับ
เมื่อก่อนเราอาจจะยอมให้คนอื่นเข้ามาเหยียบย่ำความรู้สึกได้ง่ายๆเพียงเพราะคำว่าเกรงใจหรือกลัวเขาไม่รักแต่ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าความรักที่สำคัญที่สุดคือการปกป้องใจตัวเองครับเหมือนเรากำลังจัดบ้านใหม่นะคะพี่นนท์ใครที่เอาขยะมาทิ้งเราก็แค่ปิดประตู ไม่ต้องรับขยะนั้นมาไว้ในห้องนั่งเล่นของเราอีกต่อไปค่ะ ใช่เลยครับและข้อสุดท้ายข้อที่ 6ซึ่งผมว่ามันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือคุณได้ค้นพบความสงบที่อยู่เหนือพายุครับในโลกที่ทุกคนส่งเสียงดังเพื่อเรียกร้องความสนใจการที่คุณสามารถเงียบและเฉยท่ามกลางเสียงวิจารณ์ได้มันคืออำนาจในมือที่ไม่มีใครแย่งไปได้เลยครับมันคือสภาวะที่จิตใจมีความมั่นคงระดับ solid self คือตัวตนที่แข็งแรงจากเนื้อในไม่ได้บุบสลายไปตามแรงลมของคนรอบข้างครับฟังแล้วรู้สึกมีพลังขึ้นมามากเลยค่ะพี่นนท์จากที่เคยคิดว่าความเฉยคือความอ่อนแอหรือความพ่ายแพ้จริงๆแล้วมันคือระดับสูงสุดของการควบคุมตัวเองและการเข้าใจโลกเลยนะคะเน้นย้ำว่าเราไม่ได้กลายเป็นคนใจร้ายแต่เราแค่กลายเป็นคนที่รักตัวเองเป็นมากขึ้นค่ะใช่ครับน้องฟ้าสำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเริ่มเปลี่ยนไปเริ่มนิ่งขึ้นเริ่มพูดน้อยลงและเริ่มเฉยกับดราม่าต่างๆมากขึ้นผมอยากบอกคุณว่ายินดีด้วยนะครับคุณไม่ได้กำลังถอยหลังแต่คุณกำลังก้าวเข้าสู่เวอร์ชันที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเองอย่าปล่อยให้คำพูดของคนที่ไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณมาพรากความภูมิใจในตัวเองไปครับขอบคุณพี่นนท์มากเลยค่ะสำหรับ Insight วันนี้หวังว่าเพื่อนๆที่ฟังอยู่จะได้รับพลังใจและมองเห็นจุดแข็งในตัวเองนะคะใครที่ชอบเนื้อหาจิตวิทยาแบบลึกซึ้งแต่เข้าใจง่ายแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเข้าใจเกี่ยวกับตัวเองและคนรอบข้างในคลิปต่อๆไปค่ะและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมว่าใจของคุณคือบ้านของคุณมีแต่คุณเท่านั้นที่มีสิทธิ์เรียกว่าจะอนุญาตให้คำพูดไหนเข้ามาวางไว้หรือคำพูดไหนที่จะวางไว้นอกประตูบ้านครับแล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสำหรับวันนี้พวกเรา2คนต้องลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะขอบคุณทุกคนนะคะที่ร่วมเดินทางเติบโตไปด้วยกันในวันนี้สู้ๆนะคะทุกคน